เอาแล้วไงบิตคอยปิดหลุดเทรนด์ไลน์ในภาพระยะสั้นโมเมนตัมบางอย่างเริ่มส่งสัญญาณที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วแผนการเทรดของบิตคอยรวมถึงมุมมองต่างๆจะเป็นยังไงเพื่อนๆใครที่จะเทรดในช่วงนี้เนี่ยต้องตั้งใจฟังคลิปนี้เอาไว้ให้ดีนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตเอาคอยที่เพื่อนๆได้ขอมากันด้วยเนาะลองไปติดตามรับฟังมุมมองของผมและยกแก้วมาชนเหมือนเดิมครับเชิญ You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to you. สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีเคเลนโซคริปโตเคเรนซีวันนี้เป็นวันที่6เดือน2และผมไม่ได้มาแนะนำกำลังทุนเนาะก่อนอื่นนะนับถอยหลัง3วันสุดท้ายกับการรับ Airdrop Free 27 USDT นะครับเพื่อนๆคลิกลิงก์ Bybit ใต้คลิปด้านล่างลิงก์เนี่ยจะเด้งมาที่หน้านี้เนาะเพื่อนๆกดเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ทำให้ครบเงื่อนไขต่างๆนะก็จะได้รับเป็น Airdrop ทันทีนะสปอตนะครับอย่าลืมฝากเงินภายใน7วันกันด้วยนะนับถอยหลัง3วันแล้วนะครับเอาละครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะใครที่ติดตามช่องของผมหรือรับชมช่องของผมอยู่เนาะผมขอแค่คนละไลค์แล้วก็คนละเมนต์นะจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแชร์มุมมองต่างๆหรือนู่นนั่นนี่ก็ได้หมดนะครับรวมถึงอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคลิปของผมกันด้วยเนาะเพื่อกำลังใจที่ผมจะได้มาอัปเดตคลิปในทุกๆวันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เอาละครับเพื่อนๆในภาพระยะสั้นนะค่อนข้างดูไม่ดีจากอะไรครับที่ผมได้บอกไป2แพทเทิร์นที่เราได้มองกันในภาพระยะสั้นก็คือในส่วนของ Rising Wedge หรือแพทเทิร์นที่จะปรับตัวลดร่วงลงต่อนะที่ผมได้มองไปกรณีที่ปิดหลุดเทรนไลน์ซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วกับการหลุดเทรนไลน์ของ Bitcoin นะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลุดเรียบร้อยแล้วนะใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันครับที่อาจจะขึ้นไปรีเทสก็เป็นไปได้แต่กรณี Target ของ Rising Wedge เนี่ยเราจะลองมาวัดกันดูนะครับเพื่อนๆ คร่าวๆก็คือเอาง่ายๆครับลงมาที่โซนสีน้ำเงินของผมนั่นแหละที่เราได้มองกันไว้หรือโซน 21,500 ดอลลาร์เป็นต้นไปจนถึงโลเดิมที่ช่วงประมาณ 24,000 ดอลลาร์ตัวเลขกลมๆนะไม่ควรหลุดช่วงประมาณ 24,000 แบบเต็มๆแท่งนะเราจะเอาโลเดิมนะเป็นจุดคัดเพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นได้จากโซนของ Volume Profile ที่มีนี้สำคัญที่บริเวณโซนนี้นะครับ รวมถึงในภาพช็อตเทอมเนี่ยกรณีที่เป็นภาพระยะสั้นผมแอบเห็นมุมมองใหม่เกิดขึ้นนะอาจจะเป็นกรณีของ Head and Shoulder เนี่ยแอบเป็นไปได้นะการรีบาวขึ้นมารอบนี้อาจจะเป็นกรณีนี้ครับ Head and Shoulder เนี่ยฉะนั้นแล้วการที่ลงมาถึงโซนด้านล่างสีน้ำเงินแล้วการเด้งขึ้นไปรีบาวเนี่ยไม่สามารถเบรกผ่านเทรนไลน์แนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ยอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่ากังวลนะกับการเกิดเป็น Head and Shoulder เกิดขึ้นและตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะล่วงลงมาโซนด้านล่างเลยทีเดียวนะใช้คำว่าแทบจะเป็นฐานที่เขาได้พุ่งขึ้นมาเลยทีเดียว ซึ่งฐานตรงนั้นอาจจะเป็นฐานของ Wyckoff Accumulation Phase นะที่เราเนี่ยรอการกลับลงมารีเทสแต่การพุ่งขึ้นของ Bitcoin รอบนี้เนี่ยพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยนะยังไม่ได้กลับลงมารีเทสเลยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีการกลับมารีเทสนะครับก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปแต่เพื่อนๆครับแผนการเทรดของผมมุมมองต่างๆเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube มุมขวานะครับเพื่อนๆใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครสมาชิกเท่านั้นข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนรวมถึงใน Discord ของสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเข้าร่วม Discord ฟรีกันได้เนาะก็จะมีเพื่อนๆอยู่ในนี้มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะมีแชร์มุมมองกับผมแล้วก็มีคุณอาร์ตอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับเพื่อนๆครับและมุมมองต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Boarding Wedge นะก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมที่ปากกว้างออกเพื่อนๆดูแนวรับสำคัญสีแดงๆแล้วก็แนวต้านสำคัญด้านบนสีเหลืองๆตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะพิจารณาจากการปิดหลุดเทรนไลน์ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้หลุดเนาะใครที่เล่นสั้นเนี่ยกรณีหลุด Rising Wedge แล้วก็ตามแต่เพื่อนๆผมมองว่าถ้าใครที่พอจะรับความเสี่ยงได้เนาะ อาจจะเอาโลเดิมนะครับขอบล่างของ boarding weight ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดรับสุดท้ายนะกรณีหลุดเนี่ยก็ควรจะต้องยอมคัดแล้วเพราะว่าเขาคงจะยอมลงจริงๆแล้วแหละหลังจากนี้นะครับก็คือโซนสีน้ำเงินที่เรารอกันอันนี้สำหรับคนที่เล่นสั้นเนาะก็คือจะเป็นการล่วงลงต่อแบบนี้เลยกลับมารีเทสแล้วเพื่อจะลงต่อทีนี้ครับสิ่งที่ผมมองว่ามันน่ากังวลมากไปกว่านั้นเนี่ยในช่วงปัจจุบันนะจากการที่ล่วงลงมาตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นในไทม์เฟรม4ชั่วโมงเริ่มมีการ cross กันลงซึ่งก่อนหน้านี้ที่ Bitcoin เนี่ยมีการเด้งลงมาขอบล่างเด้งขึ้นคืนเด้งลงมาขอบล่างและเด้งขึ้นคืนเนี่ยต้องใช้คำว่าเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นนี้นะไม่ได้มีการ cross กันนะยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะรองรับเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการที่ Bitcoin พุ่งขึ้นนั้นมาเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่เส้น2เส้นนี้ในไทม์เฟรม4ชั่วโมงเนี่ยมีการ cross กันขึ้นทำให้ Bitcoin เนี่ยโอ้โหขึ้นยับเลยนะยังไม่มีการ cross กันลงเลยมาหลายวันพอสมควรวันนะครับต้องใช้คำว่าประมาณเดือนหนึ่งนะ32วันโดยประมาณนะ cross กันขึ้นซึ่งปัจจุบันเพิ่งจะเกิดการ cross กันลงแสดงว่าแนวโน้มในภาพระยะสั้นตอนนี้เนี่ยแนวโน้มขาลงเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นระมัดระวังในการพักตัวในช่วงระยะสั้น
หรือแนวโน้มในการปรับตัวในระยะสั้นต่อจากนี้เอาไว้ด้วยครับสำหรับราคาไทยนะครับเพื่อนๆอาจจะเอาโลนี้นะครับโลเดิมช่วง 732,000 เนี่ยเป็นจุดคัดในภาพระยะสั้นนะจุดที่เราจะพิจารณาเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นช่วง 700,000 ท้วนหรือช่วงประมาณ 671,000 โดยประมาณนะเป็นโซนนี้นะไม่เกินนี้ 700,000 จนถึง 607,000 โดยประมาณนะเป็นกรอบนี้ที่อาจจะรอรับใน time frame daily นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นนะใครที่เทรดที่ Bybit อยู่แล้วหรือใครที่ยังไม่ได้เทรดนะเป็นกิจกรรมแข่งขันการเทรด Thailand Crypto League ซึ่งแน่นอนช่องของผมเองเนี่ยหรือใครที่ใช้รายแนะนำของผมนะครับเพื่อนๆมีโอกาสได้รุ้นรับสิทธิพิเศษรวมถึงรางวัลเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายและทุกๆการแข่งขันเลยนะผมต้องใช้คำว่าเพื่อนๆที่ดูช่องของผมหรือใครที่ใช้รายแนะนำของผมเนี่ยแทบจะได้รางวัลทุกรอบเลยนะครับได้รางวัลทุกรอบแน่นอนเหมือนเป็นการการันตีก็ว่าได้นะฉะนั้นเพื่อนๆรีบมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้นะก็มีเวลาอีกแค่1 วันเท่านั้นเองนะเพื่อนๆรีบกันหน่อยนะผมฝากไว้ด้วยนะครับเอาล่ะต่อไปก็เป็น Dogecoin นะ Dogecoin เนี่ยก็มีการไซด์เวย์พักตัวบริเวณช่วงแนวรับสำคัญอยู่จากการ break triangle ออกไปนะครับจุดนี้เลยนะก็ยังไม่ได้หลุดเทรนไลน์แนวโน้มขาขึ้นนะจุดคัดของผมเนี่ยก็จะมองว่าจะเป็นช่วงโซนนี้นะครับประมาณ 0.88 โดยประมาณนะหรือเพื่อนๆจะเห็นได้จากโซนของวอลุ่มโปรไฟล์นั่นเองต่อไปก็เป็นลูน่านะครับจริงๆลูน่าก็มีการพักตัวเนาะจากการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับผมก็มองว่ายังไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมายนะจุดคัดผมจะมองเป็นช่วงโลเดิมนะหรือจุดที่เขาได้พุ่งขึ้นมานั่นแหละนะครับช่วงประมาณ 16,900 นะครับตัวเลขท้ายกรณีปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งโซนนี้เนี่ยอาจจะต้องยอมขัดไปก่อนต่อไปเป็นชิบะจริงๆผมก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าชิบะยังยืนไม่ได้นะครับแบบเต็มๆแท่งเหนือโซน 1,470 นะครับหรือแนวต้านฟิโบนัชชีที่ 88.7% ก็มีโอกาสนั้นที่ชิบะอาจจะเกิดการพักตัวลงมาถึงช่วงขอบด้านล่างเลยก็เป็นไปได้นะฉะนั้นใครที่จะเทรดในภาพระยะสั้นหรือระยะยาวยังไงเนี่ยเพื่อนๆต้องวางแผนจุดคัทลอสให้ดีหรือใครที่จะรอรับเนี่ยก็อาจจะรอรับที่โซนด้านล่างนะแต่ต้องเกิดรีแอคชั่นในการกลับตัวก่อนนะครับผมจะมองว่าถ้าชิบะยืนเหนือ 1,470 ได้เนี่ยโอกาสทาร์เก็ตถัดไปเลยนะผมจะมองตามลูกศรสีส้มนะครับก็คือขึ้นไปถึงฟิโบนัชชีที่ 78.6 เลยทีเดียวอยู่ที่ 2,300 เลยเนี่ยอันนั้นก็ต้องรอให้เขาเบรกยืนเหนือฟิโบนัชชีที่ 88.7% ให้ได้ก่อนนะครับต่อไปเป็น SNX ที่เพื่อนๆได้ขอมานะครับซึ่ง SNX เนี่ยในช่วงปัจจุบันนะก็เริ่มมีสัญญาณในการพักตัวจาก bearish divergence เกิดขึ้นนะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการพุ่งขึ้นมาเนี่ยในส่วนของโมเมนตัมเนี่ยสวนทางกันอยู่ตลอดเลยนะปกคลุมเอาไว้นะครับแต่จุดคัดเนี่ยจะอีกค่อนข้างไกลหน่อยนะที่ช่วงประมาณ 2.18 เนี่ยหลุดจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องคัดก่อนแนวโน้มขาลงเนี่ยน่าจะเสียทรงนะครับตามโครงสร้างแล้วเขาจะลงมาเทสขอบล่างของในส่วนของ falling wedge ในภาพใหญ่หรืออาจจะไม่ลงมาพักขนาดนั้นก็ได้อาจจะลงมาแค่นี้เพื่อที่จะเด้งขึ้นต่ออยู่ก็ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญมันคือจุดคัทลอสเนาะผมไม่รู้ว่าเขาจะพุ่งขึ้นต่อได้ไหมเพื่อนๆต้องสังเกตที่จุดคัทลอสเอาไว้ให้ดีทาร์เก็ตผมจะมองไปคร่าวๆที่ขอบบนนะครับของกรอบไซด์เวย์ที่ 3.6 รวมถึงในช่วงไฮเดิมนะครับของ falling wedge ที่เราได้เบรกกันออกมาที่ 4.3 ต่อไปเป็นเหรียญ WOO นะผมก็ไม่รู้เหรียญอะไรนะครับซึ่งเพื่อนๆอยู่ที่ว่าเพื่อนจะเล่นสั้นเล่นยาวแค่ไหนเนาะจุดที่เพื่อนๆเล่นสั้นมากๆนะครับในทางเฟรมเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอาไส้เทียนเดิมจุดสีแดงๆเนี่ยเป็นจุดคัดเพราะว่าโอกาสที่เขาจะพักตัวเนี่ยเขาจะลงมาถึงจุดกึ่งกลางของวอลุ่มโปรไฟล์นะจะเป็นช่วงแนวต้านสำคัญที่เราได้เบรกไฮนี้ออกมานะครับอาจจะมองเป็นการกลับลงมาพักตัวเพื่อที่จะยังเด้งขึ้นต่อได้อยู่นะครับแต่กรณีที่หลุดโซนสีแดงๆตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องยอมคัดก่อนเพราะแนวโน้มในการปรับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแรงซื้อเนี่ยมันเริ่มอ่อนตัวลงนั่นเองนะครับกรณีที่ยังไม่ได้หลุดโซนสีเหลืองหรือโซนสีแดงของผมเนี่ย2โซนนี้นะครับทาร์เก็ตผมก็จะมองไปที่ช่วงไฮเดิมเลยที่ประมาณ 2.6 โดยประมาณนะครับเอาละครับเพื่อนๆอย่าลืมมารับโบนัสฟรีนะเป็น Airdrop 27 USDT ที่ Bybit แล้วก็มีกิจกรรมนะแข่งขันการเทรด Thailand Crypto League เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมใต้คลิปด้านล่างมีโอกาสได้รุ้นรับรางวัลอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆผมก็ฝากกิจกรรมสนุกๆแบบนี้เอาไว้ด้วยนะหรือใครที่เทรดอยู่แล้วก็กดร่วมสนุกได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเนาะรวมถึง Bitcoin เองนะครับส่วนตัวของผมเองเนาะผมไม่ทราบว่า Bitcoin เนี่ยจะล่วงลงมาเลยไหมแต่ภาพระยะสั้นเนี่ยจากการที่เส้น EMA ต่างๆมีการ cross กันในทางเฟรม4ชั่วโมงนะบ่งบอกถึงแนวโน้มนะในภาพระยะสั้นตอนนี้เนี่ยแนวโน้มขาลงเนี่ยกำลังปกคลุมอยู่นะเพื่อนๆระมัดระวังในการพักตัวด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าโมเมนตัมของ Bitcoin เนี่ยมีการวิ่งสวนทางกับราคาขึ้นมาสักระยะและการพักตัวที่ในระยะกลางเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะผมหมายถึงการที่ร่วงลงมาที่โซนที่มีนัยสำคัญเนี่ยหรือโซนกรอบสีฟ้าของผมเนี่ยแหละเนาะยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยผมเองก็รออยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องวิตกกังวลกับการวิ่งไซด์เวย์
แคบๆอยู่ในกรอบนะมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละเนาะทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามีการ cross กันของเส้น EMA เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นแนวต้านของเราแล้วถูกต้องไหมครับการที่ Bitcoin เด้งลงมาอาจจะมาถึงขอบล่างเลยก็ได้นะที่ช่วงประมาณ 22,300 โดยประมาณเนี่ยที่เขามักจะลงมาเทสอยู่เสมอนะครับและมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้แต่การทิ้งไส้รอบนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างออกไปนะเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเรามีการ cross กันแล้วในอดีตเนี่ยที่มีการทิ้งไส้เอาไว้เนี่ยเส้น2เส้นนี้นะครับไม่ได้เป็นการ cross ตัดกันลงนะฉะนั้นแล้วเรามาระวังในการล่วงลงมารอบนี้และการรีบาวรอบนี้เนี่ยอาจจะไปชนแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นเพื่อที่จะลงต่อคอนเฟิร์มอะไรครับเพื่อนๆก็คือคอนเฟิร์ม rising wedge ที่ผมได้ทำไว้ให้เพื่อนๆนั่นแหละจากเทรนไลน์ตรงนี้ประมาณนี้เลยตามลูกศรนี้เป๊ะๆอาจจะเป็นกรณีนี้เกิดขึ้นก็ได้ฉะนั้นเพื่อนๆใครที่เทรดอยู่นะก็ลองเอามุมมองของผมเนี่ยไปพิจารณากันดูนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับใครที่รับชมนะครับก็เพียงแค่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกดกระดิ่ง Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะแล้วก็ผมจะได้มีกำลังใจมาอัปเดตคลิปในทุกๆวันนะครับแล้วก็ลองเอามุมมองของผมเนี่ยไปพิจารณาวางแผนเพิ่มเติมในมุมมองของเพื่อนๆเองนะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกต้องนะครับดีใจได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมไปเถาฉลามที่เกาะมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ